คุกที่ปิดไปแล้วแต่เสียงโซ่ปริศนามันก็ยังดังอยู่ทุกคืนวิกโลกาวเคยเป็นคุกที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในไอร์แลนด์นักโทษที่ถูกจับในช่วงกบฏปี 1798 และอยู่ในช่วงความอดอยากครั้งใหญ่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างสาหัสจนมีผู้ถูกขังเสียชีวิตไปก็มีถึงแม้ว่าในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้จะถูกปรับให้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วก็ตามแต่หลายคนที่เคยมาเยี่ยมชมที่นี่กลับยืนยันว่าได้ยินเสียงโซ่เหล็กที่ไม่มีใครลากเสียงร้องไห้และเสียงกรีดร้องที่จากห้องที่ไม่มีคนอยู่บางคนถึงขั้นเห็นเงาคนในเครื่องแบบนักโทษเดินผ่านตรงหน้าก่อนจะหายไปทันที